ค่ะตอนนี้ดิฉันอยู่กับพี่นเรศ สะอาดวงศ์นะคะครับสวัสดีครับผมนเรศ สะอาดวงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อแม็กก็ทำงานในการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยมา25 ปีนะครับทำงานมาทางด้านแอดมินนะครับแล้วก็ด้านช่างนะครับปัจจุบันเนี้ยสังกัดฝ่ายบริการครับคือในส่วนของผมเองที่มาลงสาภาพก็ต้องการที่จะยกระดับสาภาพนะครับนอกจากจะมองเรื่องของสิทธิประโยชน์แล้วต้องมองเรื่องขององค์กรเพื่อไปด้วยกันครับค่ะขอเรียกสั้นๆว่าพี่แม็กแล้วกันนะคะอันนี้พี่แม็กดูแลนโยบายด้านองค์กรนี่หมายถึงว่าเป็นการดูแลผลประโยชน์ให้กับองค์กรใช่ไหมคะมีนโยบายอะไรบ้างจริงๆแล้วเนี่ยสหภาพแรงงานเนี่ยนอกจากจะดูแลผลประโยชน์นะครับของสมาชิกก็คือพนักงานแล้วเนี่ยสหภาพแรงงานก็คือ employee relation ก็คือการที่จะต้องประสานกับองค์กรผู้บริหารเพื่อผลักดันให้องค์กรเนี่ยไปข้างหน้าให้ได้นะครับนี่ก็คือการทำให้องค์กรเนี่ยไปข้างหน้านะครับในส่วนสำคัญก็คือการดูแลองค์กรนะครับการดูแลองค์กรที่เราจะดูแลเนี่ยก็คือเรามีนโยบายหลักๆอยู่3ข้อนะครับข้อแรกก็คือการร่วมมือกับองค์กรคือกฟผ.นะครับสร้างความเชื่อถือศรัทธานะครับให้กับประชาชนนะครับเพื่อให้ประชาชนเนี่ยมีความมั่นใจในองค์กรของเรานะครับส่วนที่2ก็คือการต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันทุกรูปแบบนะครับที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยเนี่ยได้ประกาศนะครับนโยบายสำคัญก็คือเป็นองค์กรสีขาวนะครับส่วนที่3ก็คือการคัดค้านการแปรรูปกฟผ.นะครับก็จะเห็นได้ว่าภาคของการเมืองทั้งหลายที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยก็คือมองการแปรรูปรัฐวิสาหกิจนะครับเนื่องจากว่ามีผลประโยชน์ทับซ้อนสิ่งต่างๆมากมายและการแปรรูปที่เราเห็นได้นะครับการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทยเราก็ได้เคยโดนผลพวงนี้ไปแล้วนะครับแปรรูปเป็นบริษัทจำกัดไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็ยังเกิดขึ้นอยู่เสมอและล่าสุดก็คือการแยกระบบส่งออกไปซึ่งเป็นเส้นเลือดใหญ่สำคัญถ้าการแปรรูปเกิดขึ้นแน่นอนครับผลกระทบก็เกิดกับประชาชนและประเทศชาติสิ่งสุดท้ายก็คือเราจะต้องดูแลองค์กรนี้ของเราให้อยู่กับประชาชนและประเทศไทยตลอดไปครับหมายความว่าถ้าชาวบ้านเนี่ยเชื่อถือศรัทธาแล้วกฟผ.ก็มีโอกาสที่จะได้สร้างโรงไฟฟ้าใหม่ใช่ไหมคะครับสิ่งสำคัญเลยก็คือการสร้างโรงไฟฟ้าของกฟผ.แน่นอนครับมีผลกระทบบ้างนะครับกับประชาชนนอกจากเรื่องของพื้นที่แล้วมีสิ่งต่างๆนั้นความศรัทธาความน่าเชื่อถือที่ประชาชนมีให้กับองค์กรเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้กฟผ.เนี่ยสามารถสร้างโรงไฟฟ้าหรือผลิตกระแสไฟฟ้าได้มากขึ้นเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้การไฟฟ้าผลิตประเทศไทยเราเนี่ยได้รับนะครับกำลังการผลิตเนี่ยซึ่งทางมีการกำหนดมาว่าต่ำกว่า 50% ซึ่งการต่ำกว่า 50% เนี้ยทำให้ความมั่นคงนะครับทางด้านพลังงานประเทศไทยเนี่ยอาจจะไม่มีความเสถียรภาพนะครับสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือ1จะต้องผลักดันให้กฟผ.เราเนี่ยมีกำลังการผลิตที่มากกว่า 50% ต้นไปถ้าเราจะต้องซื้อไฟจากข้างนอกจะต้องพึ่งพาพลังงานจากภายนอกแน่นอนครับพลังงานในประเทศไทยเนี่ยความเสถียรและราคาก็จะไม่มีความมั่นคงนะครับส่วนที่2ก็คือถ้าต้องการให้ประชาชนมีความศรัทธาและเชื่อถือกับองค์กรการทำ CSR ที่สำคัญคือการนำประชาชนในพื้นที่ที่เขามีความรู้ความสามารถเนี่ยมาเป็นพนักงานครับขององค์กรที่เราไปทำงานก่อสร้างดังนั้นข้อนี้ก็คือเราจะต้องผลักดันแล้วก็ร่วมกับองค์กรเนี่ยให้มีนโยบายในการรับคนในพื้นที่นะครับมาเป็นพนักงานเราเมื่อเขามาเป็นพนักงานเราแล้วเนี่ยเขาจะเข้าใจองค์กรมากขึ้นเขาจะมีความรักในองค์กรเรามากขึ้นก็ทำให้องค์กรเราเนี่ยสามารถก้าวไปข้างหน้าได้สิ่งถัดมาก็คือการมองเรื่องของภาคประชาชนนะครับให้มีความเชื่อมั่นเราก็คือการตั้งกองทุน FT นะครับหรือค่าไฟฟ้าผันแปรเหมือนกับกองทุนน้ำมันนะครับก็คือ
ถ้าสมมุติว่ามีการผันผวนด้านพลังงานค่าเชื้อเพลิงนะครับค่าไฟกระแสไฟฟ้าถ้ามีกองทุนตัวนี้ขึ้นมาเนี่ยค่าไฟฟ้าก็จะสามารถที่จะคงระดับเพื่อไม่ให้ประชาชนเนี่ยเกิดความมีผลกระทบกระเทือนต่อประชาชนได้แน่นอนครับประชาชนรากหญ้าเนี่ยก็จะได้อยู่ได้นะครับส่วนถัดมาก็คือการผลักดันให้มีพนักงานอย่างน้อย2คนนะครับในสถานีไฟฟ้าระดับ115 kV เนื่องจากว่าสถานีไฟฟ้าระดับใหญ่ขนาดนี้เนี่ยถ้ามีคนดูแลเพียงแค่คนเดียวการเกิดฟอลหรือการเกิดอะไรขึ้นเนี่ยจะเกิดปัญหาต่อพื้นที่หรือประเทศได้เพราะฉะนั้นควรจะต้องมีคนอย่างน้อย2คนเข้าไปดูแลเรื่องของระบบจ่ายกระแสไฟฟ้านะครับสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยก็คือกลุ่มรวมพลังแรงงานสร้างสรรค์จะนำสหภาพแรงงานเนี่ยกลับมานอกจากดูเรื่องของสิทธิประโยชน์ของพนักงานแล้วจะต้องกลับมาทำให้เกิดความศรัทธาความเชื่อมั่นขององค์กรมีต่อภาคประชาชนและข้างนอกขององค์กรนะครับสิ่งเหล่านี้กลุ่มรวมพลังแรงงานสร้างสรรค์เบอร์ 1นะครับเราพร้อมนำและทำจริงครับขอบคุณครับค่ะฟังนโยบายด้านองค์กรนี้แล้วนะคะก็เชื่อว่าพนักงานหลายๆคนก็หวังนะคะให้กฟผ.มั่นคงยั่งยืนนะคะพร้อมที่จะผลิตไฟฟ้าเพื่อความสุขของคนไทย